คารเดชวีรศิลป์นะครับชื่อเล่นชื่อต้นนะครับขับ Subaru Impreza นะครับรหัสตัวถังจะเป็น GDB นะครับผมครับฝรั่งชอบเรียกบักอายครับผมคาแรคเตอร์ของรถที่ผมชอบนะครับจะต้องเป็นรถที่ให้เสียงของเครื่องยนต์เสียงถ้อยเสียเนี่ยซึ่งค่อนข้างได้ฟีลลิ่งในการขับขี่ครับแล้วก็ระบบช่วงล่างที่ขับแล้วรู้สึกว่ามันเลี้ยวสนุกมันเปลี่ยนเลนสนุกมันตอบโจทย์มันรู้สึกว่าเราปลอดภัยครับตัว Subaru เนี่ยครับจริงๆที่ผมได้เริ่มชอบเนี่ยมันเกิดมาจากตอนสมัยผมเรียนหอการค้ารุ่นพี่ผมเนี่ยพาผมไปนั่งอิมเพรสซ่าแหละครับแล้วก็ขับไปแถวเรียบด่วนแล้วก็พาไปยูเทิร์นแล้วเขาก็เลี้ยวให้เราดูว่ารถเนี่ยมันเลี้ยวได้ด้วยความเร็วสูงมากแล้วตัวรถเองมันก็มีพละกำลังซึ่งแบบเป็นรถเทอร์โบครับขับขี่สนุกครับหลังจากนั้นก็รู้สึกว่าเดี๋ยวสักวันหนึ่งถ้าเราพอมีเงินเราก็อยากจะหาซื้อมาขับสักคันหนึ่งครับSubaruเนี่ยผมขับมาแล้วประมาณรวมคันนี้ครับเป็นคันที่4ครับผมคือคันแรกเนี่ยจะเป็น Impreza G48 นะครับแล้วก็คันที่2จะเป็น Legacy ตัว BR เป็นตัวแวนวากอนนะครับคันที่3จะเป็น Legacy BC จะเป็นซีดานนะครับแล้วก็คันที่4เนี่ยก็จะเป็นImprezaนะครับตัวตากลมเนี่ยครับรถคันนี้ก็คือรถเป็นรถที่อู่นี่แหละครับใช่ครับพอดีผมก็ตอนนั้นรถผมมีปัญหาเลยครับผมก็เลยไปขอซื้อคันนี้เข้ามาซึ่งจังหวะที่ต้นพี่ดูแล้วต้นมันน่าจะเหมาะต้นนะเดี๋ยวพี่ขายให้ต้นไปแล้วกันครับผมก็น่าจะย้อนหลังไปสัก3 ปีที่แล้วครับคันนี้จริงๆแล้วมีการโมดิฟายตัวในส่วนของเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ย้ายอินเตอร์ไปข้างหน้าเครื่องยนต์เนี่ยก็ขยายซีซีจาก 2,000 มาเป็น 2,500 นะครับแล้วก็มีพวกฝามีแคมสปริงวาล์วรีเทนเนอร์ครับใช่ครับแล้วก็อัปเกรดเทอร์โบให้เป็นเทอร์โบลักษณะของโบว์ออนเทอร์โบที่แทนที่ตำแหน่งเดิมแล้วเป็นเทอร์โบที่ใหญ่กว่าเบอร์เดิมของ Subaru โรงงานอีกประมาณ1 เบอร์ครับแล้วก็ปรับเปลี่ยนอินเตอร์ไว้ข้างหน้าแล้วก็ปรับแต่งในเรื่องของคอยจุดระเบิดนะครับใส่คอยจุดระเบิดของ Haltech นะครับแล้วก็กล่อง ECU นี่ใช้ Epcon V Pro 3.3 ครับตัวนี้เคยเซตแรงม้าไว้กับเครื่องตัวเก่านะครับที่ประมาณ470 ตัวครับแต่ตอนนี้คือผมดรอปแรงม้าลงมาแล้วครับเพื่อจะให้ขับขี่ได้ยาวนานขึ้นจุดเด่นหรือเสน่ห์ของรถตากลมคันนี้นะครับ1ก็คือผมทำให้รถตัวคันนี้มันเตี้ยด้วยตัวบอดี้พาร์ทและบนเตี้ยด้วยการปรับช่วงล่างให้มันเตี้ยกว่าชาวบ้านเขาพอค่อนข้างเยอะครับซึ่งถ้าพูดถึงรถที่ไม่ได้ใส่ถุงลมเนี่ยรถผมก็ถ้าเป็น Impreza เนี่ยก็น่าจะเตี้ยเบอร์ต้นๆเลยครับแล้วก็ในลักษณะของตัวของส่วนที่ผมชอบนะส่วนจะเป็นพวกด้านหน้าก็คือพวกฝากระโปรงอะไรเงี้ยครับใช่แล้วก็หูจมูกซึ่งเราก็สั่งมาจากอเมริกาอะไรเงี้ยครับดูแล้วมันก็สวยแล้วก็ดูเข้ารูปกันดีก็คือ Impreza เนี่ยมันสตาร์ทเริ่มต้นจาก GC นะครับแล้วก็ถัดมาเป็นตระกูล GD ในเรื่องของตัวตากลมนะครับถัดมาก็เป็น GD ของตาเหี่ยวนะครับแล้วก็ถัดไปก็เป็น GD ของหน้าหมูนะครับในส่วนของลักษณะฟีลลิ่งความการขับขี่อะไรเงี้ยถ้าจะเอาความดิบความสนุกความมันหรืออะไรเงี้ยก็คือพวก GC เนี่ยจะตอบโจทย์คือขับแล้วสนุกขับมันขับอะไรแต่ขับแล้วแม่งเมื่อยตัวนะครับถ้าอยากจะโอเคสบายขึ้นมาหน่อยก็ขับมาเป็นตากลมตาเหี่ยวตาหมูนะครับทีเนี้ยตากลมตาเหี่ยวตาหมูเนี่ยฟีลลิ่งรถพวกนี้ใกล้เคียงกันมากเพราะจริงๆแล้วแพลตฟอร์มช่วงล่างเนี่ยใช้ตัวเดียวกันเกือบหมดยกเว้นตัวสเปคพิเศษจะเป็น RAR เป็นอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะขยับปรับปรุงในเรื่องของช่วงล่างเพื่อให้มันดีขึ้นนะครับแต่ฟีลลิ่งของตากลมเนี่ยจะใกล้เคียงกับ GC สุดละเพราะมันเป็นรถที่เจเนอเรชันรถที่ถัดจาก G48 ถ้าใครที่เคยชอบขับ G48 และอยากจะขับ GD ที่ฟีลลิ่งคล้ายกับ G48 เนี่ยจะต้องไปหาซื้อตากลมมาขับนะครับแล้วหลังจากพอถัดจากหน้าหมูนะครับก็จะเป็นตัวเขาเรียกหน้าแมวนะครับบ้านเราเขาจะเรียกกันเป็นแบบนี้ครับหน้าแมวนะครับถัดจากหน้าแมวเนี่ยก็จะเป็นหน้าเสือคือรถที่ขายกันอยู่ในโชว์รูมปัจจุบันนี้2รุ่นนี้คือแมวกับเสือเนี่ยมันเป็นรถที่พัฒนาขึ้นมาไกลพอสมควรแล้วจะเริ่มขับขี่สบายละจะไม่ได้มีความรู้สึกความดิบความอะไรของรถซิ่งยุค 90 หรืออะไรเงี้ยครับก็คือจะขับสบายไปไหนมาไหนลูกเมียนั่งได้อยากจะฝากให้เพื่อนๆนะครับที่ชอบในระบบขับเคลื่อน4 ล้อนะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นSubaruหรือจะเป็น Mitsubishi หรือจะเป็น Nissan อะไรเงี้ยครับแต่อย่างน้อยเนี่ยผม
ผมมองว่า Subaru เนี่ยน่าอยากให้ไปลองขับดูครับไปลองได้หารถเพื่อนๆลองขับดูหนึ่งมันเป็นรถที่ค่อนข้างมีเสน่ห์ในเรื่องของเสียงเครื่องยนต์มีเสน่ห์ในเรื่องของระบบช่วงล่างครับลองเริ่มต้นจาก GC8 ก็ได้ครับอย่างน้อยเราซื้อรถคันหนึ่งประมาณสัก300,000 กว่าบาทมาขับเล่นก่อนแล้วค่อยขยับในตระกูลของ GD ขยับขึ้นมาปุ๊บโอเคถ้าเราคิดว่าเราชอบเรากำลังเหลือเราก็ไปซื้อรถป้ายแดงอย่างพวกรถที่อยู่ในโชว์รูมเนี่ยครับพวกนี้รุ่นใหม่ๆมันก็จะขับสบายกว่าเดิมแล้วก็ขับใช้งานได้ทุกวันส่วนตัวผมเองนะครับจะดูแลของชมรมของสยามซูบารุโซไซตี้นะครับช่องทางการติดต่อสื่อสารของชมรมสยามซูบารุโซไซตี้นะครับก็คือ1จะมีเว็บไซต์สยามซูบารุโซไซตี้นะครับกดเข้าไปแอดเพื่อจะติดตามข้อมูลข่าวสารนะครับเราจะมีกิจกรรมทุกเดือนนะครับเดือนละ 2-3 กิจกรรมก็สลับกันไปครับแล้วก็ส่วนใครอยากจะเข้ากลุ่มไลน์ก็เข้าไปทิ้งID ไลน์ไว้นะครับเราก็จะดึงเข้ามาในกลุ่มไลน์ครับเพื่อจะเข้ามาพูดคุยให้เกิดความสนิทสนมกันนะครับเราก็ได้พูดคุยนะครับเกี่ยวกับพวกเรื่องรถนะครับมาสักพักแล้วเดี๋ยวขออนุญาตลองเข้าไปลองถ่ายในรถกันเลยดูครับเดี๋ยวผมจะลองขับให้เพื่อนๆชมดูครับครับผมยินดีครับครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ใน Subaru ตากลมครับผมตากลมอยู่ริมตลิ่งไม่ใช่ โอเคครับเราอยู่กับคุณต้นนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมครับผมโอ้โหเข้ามาก็รู้สึกได้ถึงมวลพลังงานบางอย่างนะฮะ พร้อมซิ่งตลอดเวลาเลยแล้วคันนี้นี่คาแรคเตอร์ในการขับมันเป็นยังไงครับผมก็คือคาแรคเตอร์เนี่ยคืออินเพสซ่าเนี่ยคาแรคเตอร์คือรถมันเป็นรถที่มันจะไวความคล่องตัวมันจะสูงครับคือคุณสามารถขับเปลี่ยนเลนไปเปลี่ยนเลนมาอย่างเงี้ยครับได้รถเร็วแล้วก็รู้สึกปลอดภัยครับผมครับอันดับแรกเลยก่อนอื่นเลยเราต้องขออภัยนะฮะพอดีว่าด้านนี้เบลหาย ขออภัยผู้ชมทุกท่านแล้วกันนะฮะณที่นี้มาด้วยโอเคครับเดี๋ยวเรามาลองดูว่ารถ Subaru Impreza เนี่ยจะไวสมคำล่ำลืออย่างไรนะฮะเราต้องมาลองนะฮะคันนี้เราบูสต์ที่เท่าไหร่ครับผมบูสต์อยู่ที่บาร์2ครับผมบาร์2ลองเลยฮะすごいですねโอ้ยบาร์2มันก็จะอารมณ์แบบขับสนุกอะครับดึงอาจจะไม่ได้หนักหน่วงโอ้ยแค่นี้ก็โอ้แล้วสุดยอดนะสุดยอดไลฟ์สไตล์รถคันนี้มันเซตมาเป็นเทอร์โบเล็กนะครับเทอร์โบที่อัปเกรดจากเทอร์โบสแตนดาร์ดขึ้นมาแทนที่ของเดิมเอาไว้ขับสนุกครับในเมืองประมาณอย่างนั้นนะครับแล้วด้วยความที่รถคันนี้ครับมันโหลดมาค่อนข้างเตี้ยเนี่ยเวลาขับในชีวิตประจำวันลำบากมากเลยครับก็ค่อนข้างที่จะขับยากพอสมควรเหมือนกันนะครับแต่เราก็จะเลือกขับแต่เพราะเส้นทางประจำที่เราขับกันอยู่อะไรเงี้ยครับแต่ถ้าเกิดมาเส้นอื่นที่เราไม่ชำนาญเราก็ขับไม่เร็วครับขับเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับแต่เราคอยมองถนนคอยมองอะไรเอาด้วยความที่เป็นเทอร์โบรุ่นเล็กน่าจะขับมันนะครับในเมืองใช่ครับเอาไว้ขับเล่นๆกันในเมืองอะไรอย่างเงี้ยครับครับผมกดแล้วก็มาไม่ต้องไปรอรอบอะไรนานอะไรเงี้ยมันอยู่ในช่วงพลังงานที่ใช้ในเมืองได้กำลังได้เลยใช่ครับไม่แบบกระโชกโคกหักไปครับผมก็ขับขี่ง่ายครับเทอร์โบลูกเล็กมันก็จะรู้สึกว่ามันปลอดภัยกับชีวิตด้วยโอเคตอนนี้ที่ล้อนี่ประมาณกี่แรงม้าครับอย่างถ้าบาร์2นี่ประมาณนัก350ครับ350ครับผมโอ้แต่เสียงเครื่องมันมากนะมันแบบโอ้เสียงเครื่องบ็อกเซอร์เป็นเอกลักษณ์มากจริงใช่ครับซูบารุมันจะเสียงบ็อกเซอร์เสียงอะไรอย่างเงี้ยครับฟีลลิ่งพวกเนี้ยเรื่องเสียงเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าขับขี่แล้วสนุกอะครับเขาบอกว่าซูบารุเนี่ย
ลองสักครั้งหนึ่งเนี่ยน่าจะติดใจฮะ ใช่ครับ โอ้โห มันติดใจจริง เขาถึงมีคำนิยามว่าเสพซูแล้วเลิกยาก ๆแต่ คนเล่นซูก็จะชอบพูดกันนะครับ เสพซูแล้วเลิกยาก ใช่ ติดงอมแงมแน่นอน มันเป็นรถที่น่าจะถ้าได้ขับนะผมว่าน่าจะลืมไม่ลงจริงๆอ่ะ ไม่อยากปล่อยพวงมาลัยออกจากรถเลยอ่ะแบบ ใช่ครับ ผมว่านะ สุดยอด แล้วงี้ในคลับเนี่ยมีคนขับตัวเนี้ยครับ เยอะไหมฮะ ถ้าเป็นตากลมเนี่ยก็มันจะมีสัก20กว่าคันอะไรเงี้ยครับใช่ครับก็ถือว่ามันเป็นช่วงที่ช่วงนั้นเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีและขายไม่ค่อยดีด้วยครับช่วงตอนที่เสรีไทยเขาเอาตัวตากลมเข้ามาขายกัน อ๋อครับผม แล้วก็เลยทำให้รถมันจะน้อยกว่ารุ่นเหยี่ยวรุ่นหมูอะครับ ครับ พอเหยี่ยวหมูแล้วเขาเริ่มทำการตลาดดีขึ้นแต่ว่าเศรษฐกิจมันดี มันก็ขายได้เยอะปริมาณรถมันก็เลยจะเยอะกว่า อ๋อครับผมเมื่อกี้เนี้ยผมเห็นว่ารถคันนี้นะครับฟิตเมนต์เนี่ยมันค่อนข้างแจ่มมากเลย ผมอยากให้เล่าเกี่ยวกับการแต่งจัดทรงรถคันนี้ให้ฟังนิดหนึ่งครับผม คือตอนแรกแล้วนะครับรถคันนี้ใส่ล้อ TE 37 SL นะครับเป็นขอบ 17 นิ้วกว้าง 8.5 นะครับแต่ผมก็รู้สึกว่ามันยังไม่ถูกใจครับก็เลยสั่งล้อ WWork XD9 เป็นขอบ 18 นิ้วนะครับกว้างที่ 10 นิ้วนะครับออฟเซ็ตอยู่ประมาณบวก 38 นะครับแล้วก็เราก็ประกบกับด้วยยาง 225 35 18 นะครับถามว่าทำไมต้องใช้ยางบางขนาดนี้คือล้อ 10 นิ้วเนี่ยปกติใส่รถขับ4เนี่ยมันเป็นไปได้ยากมากมันต้องติดซุ้มติดอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยต้องเลือกยางที่จะบางเพื่อจะให้ยางมันรั้งเข้าไปเพื่อให้ฟิตเมนต์เนี่ยจัดทรงแล้วรถคันนี้จะต้องขับขี่ไปไหนมาไหนได้ครับผมโอเคครับเป็นอะไรที่สวยงามมากจริงๆอันนี้ยอมรับเลยฮะอันนี้ต้องขอปรบมือให้ดังๆขอบคุณมากพี่ครับผมขอเลยส่งท้ายกันอีกสักรอบได้ไหมฮะ กลับไมอามี่ครับผมโอ้ว่าไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆโอ้โหพูดถึงช่วงล่างนะฮะก็เป็นสไตล์รถซิ่งนะแต่ว่าผมว่ามันไม่ได้ตึงตังมากนะก็ยังนั่งได้โอเคอยู่ใช่ครับก็คือเซตคันนี้ก็คือเซตแบบคอมฟอร์ตมันนิดนึงครับครับผมครับถึงแม้ว่าจะรู้สึกถึงระยะปั๊มแต่ก็ไม่มีรีบาวให้เวียนหัวนะใช่ครับมันก็จะปั๊มนิดนึงแต่ว่าเป็นอะไรที่รับได้ครับไม่ได้เลวร้ายมากขับทุกวันได้ผมว่าเดี๋ยวนี้มันเซตแบบนุ่มๆตึงๆขับสบายๆอย่างเงี้ยครับเวลาไปไหนมาไหนเราขับเราก็ไม่เหนื่อยไม่ล้าใช่ครับกลับบ้านไปแล้วก็ไปทำอะไรต่อได้พี่ไม่ใช่กลับบ้านเมื่อยตัวอะไรอย่างเงี้ยหาเรื่องนวดเลยมันจะต้องไปต่ออะไรอย่างเงี้ยสำหรับวันนี้นะครับก็พอหอมปากหอมคอนะครับกับ Subaru Impreza GDB นะครับตากลมอยู่ริมตลิ่งนะโอเคครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณต้นมากๆนะครับผมขอบคุณครับผมถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับข่าวเจอไทยแลนด์นะครับแล้วพบกับข่าวเจอไทยแลนด์ในตอนหน้านะครับดูว่าเราจะเอารถอะไรมาให้ท่านได้ชมครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับผม